วันแม่กี่ปีก็อวยพรแต่ประโยคเดิมๆแต่ปีนี้ต้องเจอ5คำอวยพรวันแม่แบบใหม่แบบสับอวยพรยังไงให้แม่ซึ้งจนน้ำตาไหลไปดูกันเลยกับคำอวยพรเรื่องเงินทองอย่างวันแม่ปีนี้ขอให้คุณแม่มีเงินเข้ามาเยอะๆใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีหมดแต่ถ้าอยากมีคนช่วยใช้ก็แบ่งมาให้ลูกได้นะหรือจะเป็นคำอวยพรเรื่องสุขภาพอย่างขออวยพรให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเรี่ยวมีแรงไว้หมดลูกๆไปจนแก่เฒ่าเลยนะไปต่อกันที่สุขสันต์วันแม่ขอให้มีความสุขตลอดปีนอนหลับฝันดีแล้วเอามาตีเป็นเลขได้แม่นๆและคำอวยพรต่อไปคือสุขสันต์วันแม่ขอให้คุณแม่หน้าเด็กลง10ปีตีนกาไม่มีรอยย่นหายไปแต่งตึงเหมือนเพิ่ง20ต้นๆเลยนะสุดท้ายกับคำอวยพรที่ว่าวันแม่ปีนี้ขอให้คุณแม่ไม่ปวดหลังปวดไหล่แต่ถ้าปวดจุดไหนขึ้นมาอยากให้รู้ว่าลูกคิดค่าบริการไม่แพงเขียนคำอวยพรใช้บอกรักในวันแม่ให้ซึ้งเราเขียนด้วยปากกาควอนตัมสมูทหัวปากกา 0.5 เส้นเล็กเขียนลื่นมากกว่าปากกาเจลแถมยังมีหัวปากกาหลากหลายขนาดให้เลือกเขียนลื่นเส้นคมชัดหมึกไหลสม่ำเสมอแล้วเราก็จะได้5คำอวยพรวันแม่ที่ใช้เขียนบอกรักแม่จนแม่ซึ้งน้ำตาไหลทุกคนลองเอาไปใช้กันดูนะ